ครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนโลโก้ Honda กันนะครับที่พวงมาลัยของ Honda CR-V G3 ปี 2007 นะครับเริ่มจากการเรามีนี่โลโก้ที่สั่งมาผมสั่งมาจาก Shopee นะฮะราคาก็เดี๋ยวไปดูใน Shopee เอานะครับเราจะเปลี่ยนนี้ได้เราก็ต้องถอดชุดนี้ออกมานะครับเริ่มจากถอดโดยใช้ประแจรูปดาวอย่างนี้นะฮะโดยเราจะใช้ถอดใต้พวงมาลัยรูนี้นะครับรูนี้ซึ่งข้างในจะมีเห็นไหมครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้2 จุดนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดกันเลยโดยการถอดเราจะต้องใช้ประแจช่วยขันนะครับเพราะเดี๋ยวมันไม่มีแรงขันประแจผมใช้เป็นประแจเบอร์ 14นะครับช่วยออกแรงขันปึ๊บออกแล้วพอเสร็จก็คลายน็อตออกมาเลยนะครับพอขันออกมาปึ๊บน็อต2 ตัวนะครับแล้วก็จะสามารถถอดชุดนี้ได้กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับโอเคนี่ปึ๊บ1 2 ตัวเดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาเลยครับต้องระวังนะครับจะถอดจับปึ๊บไปดูข้างในนะครับปึ๊บออกมาปึ๊บข้างในจะมีสายไฟของ Airbag นะครับสีเหลืองซึ่งเราต้องถอดกิ๊บนั่นออกแล้วก็มีสายกาว1 เส้นตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถอดออกจากนั้นก็ถอดปลั๊กสีเหลืองนี่ครับดึงสีดำตัวสีดำของนี้ของปลั๊กถอยไปครับแล้วมันก็จะหลุดออกแล้วก็ถอดปลั๊กกาวเส้นนี้ออกจากตรงนี้นะครับเส้นกาวนี้ก็จะถอดชุดนี้ออกมาได้ครับแล้วต่อไปเราจะไปถอดชุดแอร์แบ็กที่อยู่ข้างหลังออกนะครับเพื่อเปลี่ยนโลโก้ไปชมกันเลยหลังจากที่เราถอดตัวแต่มาแล้วนะครับก็จะมีรีเวทอยู่4 จุดที่เราต้องถอดโดยใช้สว่านเจาะจะมี1 2 3แล้วก็4 จุดนะครับตอนนี้ผมก็เอาออกเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะมีประกบอยู่แกะเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปก็ใช้รีเวทตัวใหม่ยิงแทนนะครับแต่ก่อนที่จะยิงเราจะถอดชุดพลาสติกที่อยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะเปลี่ยนโลโก้ก่อนแล้วก็ค่อยๆงัดออกนะแล้วก็จะเจอถุงลมที่อยู่ข้างในต้องระวังนะครับอย่าให้ไปโดนถุงลมปึ๊บโอเคนี่คือหน้าตาของถุงลมนะครับก็พยายามอย่าไปแกะอย่าไปอะไรมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะประกอบได้ไม่ได้เหมือนเดิมก็แยกไปเจอพระเอกของเราแล้วครับนี่โลโก้ Honda ซึ่งเราจะใช้เราต้องตัดขาวๆนี้ออกก่อนนะครับจะใช้หัวแรงหรือว่าใช้คัตเตอร์ขัดตัดออกก็ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้คัตเตอร์ใช้ครีมนะครับในการบีบพลาสติกขาวนี้บีบให้แน่นนะครับแล้วก็หมุนให้รอบเลยครับเพื่อที่จะตัดให้มันขาดออกจากกันนะครับแบบนี้นะครับจะง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ให้พลาสติกเราเป็นรอยครับเราเอาออกให้หมดเลย
อันสุดท้ายแล้วครับโอเคตัดหมดแล้วทีนี้เราก็ใช้ไขควงจิ้มช่วยให้แล้วก็จะได้โลโก้ Honda ของเก่าครับเรียบร้อยแบบนี้นะครับจะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเอาของใหม่มาเปลี่ยนพอเอาของเดิมออกไปแล้วนะครับก็จะใช้ของใหม่ปุ๊บที่ซื้อมาเอาใส่ดูให้ตรงช่องนะครับอย่าเขินมากโอเคครับพอใส่ได้แล้วก็ข้างหลังเราก็จะใช้หัวแรงนะครับจี้เพื่อที่จะให้พลาสติกนี้มันยึดตัวโลโก้เราอยู่นะครับเราใช้หัวแรงในการเจาะละลายพลาสติกเพื่อให้สามารถยึดโลโก้อยู่ได้นะครับพยายามไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆค่อยๆทำจี้ไปจนกว่าจะครบทุกตัวนะก็แล้วแต่เทคนิคของทุกคนนะครับคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ผมเลือกใช้วิธีนี้ไม่มีผิดมีถูกนะครับก็ประมาณนี้นะครับความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของทุกคนนะครับข้อสังเกตก็คือประมาณว่าของแท้ที่มากับรถมันจะมีลักษณะนิ่มครับโลโก้ปิดได้แต่ของที่ผมส่งมาสั่งมันจะเป็นแข็งๆตัวนี้ก็อาจจะมีผลต่อการใช้งานนะครับแต่ว่าเรื่องความสวยงามก็คือใช้ได้ตรงกันเป๊ะก็เปลี่ยนเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบกับครับเราก็จะเอาแอร์แบ็กใส่กลับไปที่เดิมชุดแอร์แบ็กก็ประกอบแบบระมัดระวังนะครับพอเราประกอบแอร์แบ็กเข้าไปในชุดของนี่ที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการยึดโดยชิ้นต้องใช้รีเวทนะครับนี่ยึดรูเดิมจะมี4จุดนะครับที่เราถอดออกมาก็จะมาลองยึดดูกัน
จะได้ตามนี้นะครับแล้วก็เหลืออีก2จุดจุดนี้ก็ยึดครับส่วนอันนี้จะมีเหล็กข้างหลังกั้นนะครับแบบนี้นี่ครับคือภาพที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะมีรูรีเวทที่อัดเข้าไปใหม่1 2 3 4จุดนะครับนี่ก็เรียบร้อยเปลี่ยนโลโก้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปประกอบใส่รถครับเดี๋ยวกลับมาที่รถนะครับแล้วก็ประกอบชุดแอร์แบ็กเข้ากับเกาะของพวงมาลัยแล้วนะครับแล้วก็จะประกอบก็ก่อนประกอบก็อย่าลืมเสียบสายดินสายกาวนะครับเส้นหนึ่งเส้นนี้กับสายแอร์แบ็กสีเหลืองนะครับเราค่อยประกอบเข้านี่ครับก็ประกอบสายกาวกับสายของแอร์แบ็กเข้าแล้วนะครับ2จุดต่อไปก็วางลงที่เดิมเลยก็จะได้แบบนี้นะครับต่อไปก็เหลือน็อตแค่2ตัวครับด้านข้างตัวนี้ก็ประกอบเข้ารูนี้รูเดิมที่ถอดออกมานะครับก็ขันอีกด้านหนึ่งก็รูนี้ใต้พวงมาลัยครับลืมบอกไปว่าไอ้ปลั๊กเหลืองของสายแอร์แบ็กนะครับก็ต้องเก็บเข้าช่องเดิมของมันนะครับตรงจุดนั้นนะโอเคแบบนั้นนะครับแบบตรงที่ปลั๊กสีเหลืองอยู่เราเก็บเข้าที่เดิมพอประกอบเสร็จนะครับใส่น็อตเรียบร้อยก็ขันให้แน่นโอเคแน่นอีกฝั่งหนึ่งโอเคก็เสร็จสมบูรณ์ครับในการเปลี่ยนโลโก้พวงมาลัย CRV ปี 2007 ครับก็ของรายละเอียดของที่ใช้นะครับก็ดูใน Shopee Lazada ได้ครับตัวโลโก้จะขนาด 52-53 มิลนะครับวัดระยะห่างจากซ้ายไปขวาครับตรงนี้ตรงกลางเวลาหาโลโก้มาเปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปครับกดไลค์ ขอบคุณ กด ครับ แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ